เด้งออกจากเกม สวัสดี มาทำอะไรครับวันนี้ตีบอสในเกมIRUNAออนไลน์พี่บอกไว้ไปเรื่อยๆเราก็ไม่ได้เก่งอะไรมากดูเลเวล10แป๊บนึงนะครับบายเริ่มตั้งแต่ตัวแรกมันชื่ออะไรนะเดโดลอนไม่ใช่เดโดลอนมันมอนเตอร์รอบๆอ๋อจอห์นซีดาไปเล่นตรงนู้นไปนี่โคลันทรีลืมชื่อไปแล้วไม่ได้มานานดูน้องเลเวล121เรารู้น้องเก่งให้น้องตีถ้าสมมติตีไปตีมาแล้วมันดับอะไรวะช่างมันเถอะ ต่อไปชื่ออะไรนะเวอร์นอสปะเวอร์นอสน่าจะใช่ตัวนี้เป็นอดีตฝังใจเมื่อตอนเลเวล100ตีไม่ได้อ๋อเวลาซันตีได้แล้วเข้าใจไหมว่าพี่กักพามันกักตอนเลเวลอย่างเงี้ยเข้ามาเดะตีไม่เข้าเลยทำไมวะเฉยอ้าวกำลืมเปลี่ยนอาวุธเลสติลัสรู้สึกมันตีซันไม่เข้าเลยตีมิสไปพอต้นไม้ป่ะบอดี้การ์ดที่สุดในโลกใช่เหรอใช่เหรอใช่ลองย้อนกลับไปเลเวล100สิได้เหมือนกัน50ได้เดี๋ยวขอถ้าต้องเดี๋ยวคลิปก่อนนะครับพอต้องวิ่งอีกมาถึงแล้วค่ะตอนเปิดคลิปลืมโบกมือ โบกมือใหม่ไปตีบอสกันดูน้องตีขอลองตีมั่งอยากลองโอเคเดี๋ยวนั่งรอพูดง่ายมากนี่นั่งรอเหรอนั่งรออยู่อาจจะเดี๋ยวก็ปล่อยให้ตายแค่นี้ร่างแยกกันไม่ลดเลยจะบอกว่าเช้านี้ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดเลยเนื่องจากเพิ่งจะตื่นอาทิตย์ตอน6-7 โมงจบไปแล้วต่อไปก็ไฮดราตัดเลยเดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่บอสครับนี่มาถึงแล้วค่ะบอสไฮดราเรามาตีกันส่วนน้องเข้าไปในบอสเรียบร้อยแล้วไม่รอเลยตอนนี้เคยตี ผมนี่แหละครับไปเลยจะบอกว่าตอนอาพิษเสียงเหมือนผู้ชายมากช่วย ตีเองได้จ้ะไปช่วยบอลน้ำแข็งพอถ้ายาวขนาดนั้นนะช่วยก็ได้นะไฮดาไม่เชื่อมันตีรัวกูก็รัวเหมือนกันโว้ยไม่เป็นไรความจริงถ้าตีคนเดียวก็รอดแหละตัดจด เพื่ออะไรครับอุ๊ยใครจุดระเบิด
ก็ทีเมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้ ถ้ามี เดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะคะ ต่อไปเป็นที่บอสบองเกียร์นี่บอสบองเกียร์ค่ะ เอา จะนั่งทำไม มาตีกัน ไล่บัฟให้ไหมเอาไหม ไม่ต้อง น้องเป็นนินจาอีไปเข้าเลย ใครตีครับใครตี บอสตัวนี้ไม่โหดมาก ลองย้อนกลับไปเวล80สิไม่รอดหรอก เฮ้ยหนูตี โอ้ยตีไปเถอะ ไม่เป็นไรสำหรับพระบอสแถวนี้มันง่ายอยู่แล้วละมั้งนะ ต้องเร็วเยอะก่อนถึงจะตีได้ นี่บอสตัวต่อไป อันนี้บอกทางเดินไปเลย บอกไว้หรอทางมันก็ง่ายๆนะทางมันก็ง่ายๆนะ เดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะคะ ต่อไปบอสน้ำแข็งจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ รอดอยู่แล้วแหละ มันอุ้มโบกมือหรอกมาเดี๋ยวถ่ายตั้งแต่ทางเดินนี้ไปเลยดีกว่าเรื่อยๆจะตีเล่นทำไมเดี๋ยวของเต็มของยิ่งเยอะๆอยู่ ไปตีเล่นทำไมเนี่ย มันโคตรกากเลย อื้อหือนี่โอ้ยโหลดแมปอีกแล้ว อย่างส นี่ วยบอกเลย จะบอกว่าชอบแบบนี้มากเลยแบบบอสตรงนี้ สวยมาก หมองตรงนี้เล่นนึกถึงฟอร์เซน รอกันบ้างสิ ๆ เราจะมาล้างแค้นอดีตฝังใจเมื่อตอนเราเลเวลกากๆอยู่เนื่องจากบอสตัวนี้มันติดสตันแล้วมันตายยากมาก เปิดเลยค่ะคุณน้อง เริ่มเลย เดี๋ยวคอยให้กำลังใจอยู่ไกลๆเราเล่รู้ว่าตีได้ เดี๋ยวช่วย แต่ว่าไม่น่าได้ หลบ นางแยกหายไปแล้ว ดีใจด้วย อย่างน้อยก็ตีกูไม่โดน เหมือนมารังแกมอนแล้วทำนองนั้นอะดูเวลเรากับเวลมอนสิต่อไปก็ไปที่วีโบเราต้องไปตีตัวอะไรนะซอแวนก่อนใช่ไหมซอแวนแล้วก็เฮดิออสวีโบ วิดีโอนี่เควสต้องถึงก่อนใช่ไหมที่จะเข้าได้ ปิดเสียงหน่อยก็ดีนะ เสียงรัวๆเลยนะ มันเงียบ อย่างเงี้ยขนาด ข นั้ อน งพี่เงียบมากเลย ถ้าเข้าใจนะ ว่าเป็นคนเอาเสียงเพลงไปอีกเดียวแล้วกัน เสียงดังมันไหมเนี่ยอีกนิดนึง เผื่อคนใส่หูฟัง พอดีว่าชอบความเงียบๆหน่อยไม่ชอบเปิดเสียงทุกทีถ้าเล่นคนเดียวนี่จะชอบเปิดเพลงไว้คนเดียว เปิดเพลงแล้วก็เล่นเกมไปเรื่อยๆพอเลเวลเยอะๆแล้วมันเวลยากมาก รีบเหรอครับ ให้วิ่งไปถึงก่อนสิ เข้าไปเลยก็ได้รีบบัฟหายว่าตอนนี้เขาแบบผ่านเลเวลประมาณนี้คงไม่เท่าไหร่ยังไงก็เลยกลับอยู่แล้วแหละ นิ่มๆ ต่อไปก็เฮดิออสไปเลยบอสตัวนี้ไม่ชอบระวังนะถ้าไล่แยกล่างไม่ทันมันมีเพิ่มด้วยมันได้ เลือดไม่เป็นไรค่ะเลือดจะเหลือหนึ่งเลย
อยากลองตีบอสตรงเคียวยาไหมที่มันไม่มีอยู่ในเควสอะเอาไหมมันติดพีด้วยเหรอไม่รู้สิน่าจะติดมั้ง นี่แข็งว่าเป็นที่ ดีใจด้วย ต่อไปบอสอะไรดี บอสตัวนี้ดอกเกาะดำใช่ไหม ใช่เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่ง เอามาถึงแค่นี้ มัน ก็ มีเควสที่ให้ไปตีตัวดอกเกาะ ขับฝ่า ได้ไหม ใบเมล่ะ ได้ดิ รู้สึกขี้เกียจวิ่งยาวๆตัดคลิปแป๊บค่ะเดี๋ยว ตีแล้วเดี๋ยวได้โอเดียมเลยมาถึงแล้ว คือจะบอกว่าหาบอสขับฝ่าไม่เจอจำทางไม่ได้ เราก็เลยมาตีเกมเชียร์บอมกันยามว่างแต่เราจะมานั่งดูน้องชายตี เดี๋ยวตีไม่รอเลยเหรอ ช่วยตีด้วย ช่วยทำไมได้ข่าวว่าเก่ง เดี๋ยวไล่บัฟก่อน กวนเลย ชิวๆชิวๆนะ ตัวเองตีคนเดียวไม่ได้ขี้เกียจตีตายมันตีเข้าแค่นิดเดียวอะเข้าใจไหม3,000 ตาย 5,000 แกผิดค่ะ 3,000เดี๋ยวลืมฮิวอีกคิดว่าจะตายไหม ตายแล้ว 100 200 2 เกลียดถ้าใครเคยเล่นแต่ก่อนนี่จะรู้ว่าเวลาตีบอสบอสกีเซียเนี่ยมันยังไม่มีบัฟป้องกันแบบบัฟสะท้อนเพราะว่าแต่ก่อนมันแบบยังไม่อัปเดตกลับมาเล่นใหม่รู้สึกท้อแท้ใจเลยตีกีเซียจะตายยังอ่ะ ตายแล้ว นั่งมองได้ไหมตายแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าสังฆราชจับนินตีบอสเล่นพาตีบอสเล่นวางมากๆไปเคียวยาเลยนะ สะเท ไปทำไมสะเท ไปบอสอะไรล่ะ เดี๋ยวพาตีบอสตรงทางขวาซ้ายขวา กี่เท่าไหร่ มันเคยเห็นนี่อยู่ในเลน160ปะล่ะมาแล้วเพลที่นี่ก่อน เควสชื่ออะไร เพลอะไรวะมอนเตอร์ การวางดอกไม้ที่หมู่บ้านมั้งน่าจะ ผมว่ามอนเตอร์ที่แหกมัน ใช่ดอกไม้ นั่นมันมันตีมอนเฉยๆตามมา โอเคแล้ว เอ้ย ทั้งสองอัน เดี๋ยวขายของก่อนไม่ต้องตัดนะ ขี้เกียจตัด เดี๋ยวเราจะส่งโอเดียมไปให้เพื่อนกัน ตัดคลิปดีกว่า เดี๋ยวเจอกันที่หน้าบอสนี่ถึงแล้วเพราะตัวนี้ชื่ออะไร เราไม่เคยจำพอเราเคยแล้วให้มาตรงนี้นะ แล้วก็ เดี๋ยวเดินเข้าไปเลย ตรงรอยเลือดนี่บอสตัวนี้ มันลดเลือดก็เลยไม่ค่อยมาตีเล่นเท่าไหร่ ได้ XP เท่าไหร่ไม่รู้นะโอ้โหอุ้ยเหลือ1สเปกเตอร์ชื่อบอสเวล138อุ้ยเดี๋ยวตายมันลด MP ด้วยอ่ะโอ้น้องเดี๋ยวเพิ่งทิ้งกันไปสิอุ้ยตายโอ้ยมองทั้งคู่ฮิวไม่ทันลืมกดฮิวลาเธอโลก ไปบอสตัวอื่น โอ้ไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวก็จะไปวัดแล้วตอนเช้า
ปะ นี่ ก็เอาละ ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะคะ จะบอกว่าตอนถ่ายคลิปเสียงเราเหมือนผู้ชายมาก แต่เราเป็นผู้หญิงบอกไว้ก่อน ไปแล้วค่ะ บาย